สัญญาณเตือนน้ำตาลพุ่งหลังมื้ออาหารอาการนี้ไม่ได้เกิดกับคนเป็นเบาหวานเท่านั้นนะคะ 1. ง่วงหลังมื้ออาหารทันทีอินซูลินหลั่งแรงสมองโดนดึงพลังงาน 2. ใจสั่นมือสั่นน้ำตาลขึ้นเร็วเกิน 3. แน่นท้องอึดอัดระบบย่อยทำงานหนัก 4. อยากของหวานต่อนั่นแหละค่ะน้ำตาลกำลังแกว่ง 5. สมองเบลอชูการ์สไปค์ชัดเจนเลยเรามาดูวิธีดูแลตัวเองกันค่ะ 1. กินโปรตีนก่อนคาร์โบไฮเดรตทุกมื้อ 2. เดินหลังอาหาร10นาที 3. หลีกเลี่ยงน้ำหวานของหวานหลังมื้ออาหารถ้าคุณง่วงทุกมื้ออาหารกดติดตามหวานไว้แล้วเรามาดูแลสุขภาพไปด้วยกันนะคะ